สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวแบบบ้านๆเนาะกับชุดจอยพวงมาลัยสำหรับเล่นเกมขับรถที่ผมว่าราคาเหมาะมากนะครับจับต้องได้รุ่นใหม่ซึ่งน่าจะเป็นชุดเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากลงเล่น Racing Sim ที่ดีมากๆหรือว่าคนที่เล่นอยู่แต่อยากจะเปลี่ยนมาอัปเกรดอุปกรณ์ให้ดีขึ้นหรือแม้แต่คนที่เป็นมือเก่าแต่เลิกเล่นไปแล้วขายพวงมาลัยไปแล้วแต่อยากกลับมาเล่นใหม่เช่นผมนี่แหละจริงๆนะคุณสายอ้าวโอ้โหหนูทะเลาะกันครับหนูตีกันฮะช่วยจับแยกหน่อยครับ ครับก็พบกับชุดบันเดิลพวงมาลัยโมซ่า R3 นะครับราคาที่ผมทำคลิปอยู่นะตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 14,990 บาทซึ่งเรทราคานี้เนี่ยจะขี่กันเลยระหว่าง Logitech G923 นะครับ Taskmaster T248 และ Taskmaster T300RS นะในราคา 15,000 ทอน 10 บาทเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างในกล่องนะครับไปดูกันแบบสั้นๆเนาะเปิดมาแล้วครับก็จะเจอคู่มือและแผงสติกเกอร์เอาไว้แปะอะไรก็ได้นี่ตัวพวงมาลัยก็จะมีชุดสายไฟชุดอะแดปเตอร์ชุดน็อตชุดไขควงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่คือนี่ครับตัวฐานพวงมาลัยของ Moza R3 นะขนาดเล็กนะครับแต่ว่าก็ถือว่าหนักเอาเรื่องเหมือนกันข้างหลังก็จะเป็นพกพอร์ตเชื่อมต่ออะไรต่างๆนะครับแล้วก็แป้นเหยียบนะครับเป็น Moza SRP Lite เนาะ2แป้นนะครับมีแป้นเบรกกับแป้นคันเร่งก็จะประมาณนี้นะครับแล้วเจ้า Moza R3 เนี่ยมันต่างกับชุดพวงมาลัย3เซตเมื่อกี้ยังไงเนี่ยเอาแค่ฐานพวงเนาะความแตกต่างเนี่ย R3 นะครับเป็นฐานพวงมาลัยที่ใช้ระบบ Direct Drive เอาง่ายๆเลยเนี่ยเวลาหมุนพวงนะครับไม่ว่าช้าหรือเร็วเนี่ยเงียบมากนะครับคือไม่มีเสียงเลยอะถ้าเทียบกับ G923 ที่เป็นระบบเฟืองเนี่ยก็จะเป็นเสียงแบบกุกกากแทบจะตลอดนะครับแล้วค่อนข้างดังด้วยส่วน T300 ที่เป็นระบบสายพานเนี่ยก็จะเป็นเสียงแบบบืดๆจากสายพานนิดๆหน่อยๆก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วอีกอย่างที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือคอพวงมาลัยของ R3 เป็น Quick Release นะครับถอดเปลี่ยนพวงได้สบายมาก G923 กับ T428 เนี่ยแน่นอนว่าเปลี่ยนไม่ได้นะส่วน T300 นี่ยังเปลี่ยนได้อยู่แต่ว่าเป็น Quick Release ที่มันควิกตรงไหนก่อนนะเปลี่ยนดูลำบากนิดนึงฐานพวงมาลัยของ Moza R3 นะครับตามสเปคเนี่ยจะมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 3.9 นิวตันเมตรซึ่งถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยน่าจะเท่ากับ T300RS นะขนาดอย่างที่บอกไปครับเล็กมากเอาแค่ตัวฐานนี่ก็คือน่าจะเล็กที่สุดในบรรดาจอยพวงมาลัยทุกยี่ห้อในตอนนี้แล้วอะพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัย Moza ES นะหน้าตาอาจจะคุ้นๆหน่อยเพราะถูกต้องครับมันคือรุ่นเดียวกับที่ให้มาในชุดบันเดิลของ Moza R5 นั่นแหละเพียงแต่ว่าจะมีจุดต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าเห็นได้ชัดมากนะครับอย่างแรกเลยถ้าเป็นชุดของ R5 เนี่ยวงพวงมาลัยตรงนี้นะครับจะหุ้มด้วยหนังนะเป็นหนังสังเคราะห์ในขณะที่ชุดของ R3 เนี่ยผมเองก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าใช้วัสดุอะไรแบบถ้าจะเป็นยูรีเทนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะความหรูหราเนี่ยก็จะหายไปพอสมควรนะครับถ้าเทียบกับในเซตของ R5 นะความจับถนัดมือความกรีบอะไรนี่ก็
หายไปพอสมควรเหมือนกันเพราะผมเองก็เคยลองโมซา R5 มาก่อนนะครับอีกจุดหนึ่งคือปุ่มกดทั้งหลายแหล่แน่นอนครับว่าชุดบันเดิล R3 เนี่ยรองรับ Xbox นะครับผมฉะนั้นแล้วพวง ES ในชุด R3 เนี่ยก็จะมีlayout ปุ่มที่ทำมารองรับ Xbox โดยเฉพาะเลยนะครับอย่างเช่นปุ่ม A B X Y เนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกับจอ Xbox เลยนะฮะรวมถึงมีปุ่ม Xbox ตรงนี้ด้วยนะครับผมถ้าบ้านใครมีเครื่องพวก Xbox Series X Series S หรืออะไรเงี้ยก็เสียบแล้วเล่นได้เลยนะฮะผมคิดว่างั้นนะส่วนแป้นเบรก SRP Lite นะฮะก็คือแบบเดียวกับในเซต R5 เลยแป้นเบรกนี่แทบจะไม่มีอะไรเป็นแรงต้านเลยนะครับเทียบกับคันเร่งเนี่ยมันมีแค่นิดเดียวจริงๆอะแรงต้านนั่นแหละเวลาเหยียบเบรกก็ต้องกับแรงเท้าตัวเองกันเอาเองนะครับแต่ถ้าอยากได้แรงต้านของแป้นเบรกให้สมจริงกว่านี้หน่อยเนี่ยก็ต้องซื้อตัวเบรก Performance Kit นะครับประมาณ1,000 กว่าบาทซึ่งผมเองก็คงต้องหามาใส่เหมือนกันผมน่าจะอธิบายเกี่ยวกับเซตนี้มาพอสมควรแล้วแหละฉะนั้นแล้วต่อไปเนี่ยเรามาลองเล่นกันสัก 2-3 เกมดีกว่าครับว่า Moza R3 เนี่ยเล่นจริงแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปดูกันครับก่อนที่เราจะไปทดลองเล่นนะครับอันนี้เราต้องโหลดแอป Moza Pit House จากเว็บของ Moza เองมาติดตั้งไว้ก่อนนะเราจะได้ตั้งค่าพวกพวงมาลัยแป้นเท้าโดยเฉพาะฐานพวงมาลัยซึ่งสำคัญมากนะครับเพราะว่าเราต้องตั้งค่าให้เหมาะสมกับแต่ละเกมที่เราจะเล่นด้วยทั้งเรื่ององศาสูงสุดในการหมุนพวงมาลัยแรง force feedback จากเกม sensitivity จากพื้นถนนจากล้ออะไรประมาณนี้นะครับโดยเราสามารถเซฟpresetของแต่ละเกมได้นะเวลาจะสลับไปเล่นเกมอื่นเนี่ยก็แค่กดตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมี preset ที่เราสร้างไว้อย่างเช่นผมทำของ EAWRC ไว้ก็กดปุ๊บแค่นี้แล้วก็ไปเล่นเกมนั้นต่อได้เลยนะครับสำหรับคนที่เล่นคอนโซลนะครับก็สามารถตั้งค่าได้เช่นกันจากแอปในมือถือนะครับใช้ชื่อว่า Moza Pit House เหมือนกันมีให้โหลดทั้งใน iOS และ Android นะโอเคครับเราไปกันต่อดีกว่าครับก็มาพบกับเกมแรกนะครับแน่นอนว่าพวงมาลัยเรารับ Xbox ฉะนั้นแล้วเราจะลองเกมของ Xbox ก่อนนะครับนั่นก็คือ Forza Motorsport 2023 นะครับโดยผมจะลองขับใน Nürburgring นะ Nürburgring Nordschleife กับ Porsche 911 Turbo คันนี้นะครับผมเอาละไปลองกันว่าจะเป็นยังไงคือความรู้สึกมันจะแปลกๆหน่อยนะแปลกแบบผมเองก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันอะคือต้องเข้าใจว่า Forza ภาคเนี้ยหรือไม่สิ Forza ทุกภาคอะมันไม่ได้เป็น Simulation จ๋าๆแบบพวก Assetto Corsa อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่พอมาเล่นด้วยพวงมาลัยแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะค่า Force Feedback โดยรวมเนี่ยผมไม่ได้ปรับเป็น 100% นะแล้วผมไม่แนะนำให้ปรับ 100% ด้วยเพราะว่าตัดพวงมาลัยเนี่ยมันจะทำงานหนักเกินไปนะครับมันจะร้อนนะฮะ
จะว่าไปมันก็คุมรถยากเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยขนาดผมเปิด traction control ไว้นะหรือว่าผมกากเองอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะจริงตรงนี้ซะได้ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะฮะกับ Forza Motorsport 2023ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะรถหรือว่าต้องไปตั้งค่าพวงมาลัยเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะแต่ผมว่ามันก็ใช้ได้นะยากใช้ได้เหมือนกันโอเคนะฮะก็เดี๋ยวไปเกมที่2ต่อไปกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับก็มาถึงเกมที่2กันนะครับน่าจะเรียกได้ว่าเป็นซิมูเลเตอร์ที่ต้องมีทุกบ้านนะครับถ้าใคร Racing Sim ที่ต้องมีกันทุกคนนะฮะ Assetto Corsa ครับผมจะเลือกใช้สนามกับรถเหมือนกับ Forza Motorsport เมื่อกี้นะซึ่งก็คือ Nürburgring Nordschleife แล้วก็ใช้รถ Porsche 911 Turbo เหมือนกันนะครับผมเพื่อจะได้เปรียบเทียบกันด้วยนะครับนะไปลองกันดีกว่าจาก Forza Motorsport แล้วมา Assetto Corsa เลยเนี่ยเห็นได้ชัดครับว่ารถจะยิ่งคุมยากขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับไม่รู้เป็นเพราะรถด้วยหรือเปล่านะผมรู้สึกว่ามันอันเดอร์สเตียไปหน่อยอะแบบเลี้ยวไม่ค่อยเข้านะครับแต่สิ่งที่ตามมาคือพวกระบบฟิสิกส์เนี่ยก็จะสมจริงกว่า Forza ด้วยเช่นกันนะครับค่อนข้างที่จะต้องใช้สมาธิมากกว่าเดิมด้วยนะ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ Assetto Corsa การแบบสั้นๆสั้นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่สนามโคตรยาวเลยเหนื่อยครับ ค่อนข้างเหนื่อยผมว่าไม่รู้ว่าจะเห็นความแตกต่างกันไหมระหว่าง2เกมนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูเกมที่3กันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับครับก็มาถึงเกมที่3นะครับแล้วก็เกมสุดท้ายในคลิปนี้นะครับอย่างที่บอกครับว่าเราจะเปลี่ยนแนวกันบ้างมันแนวแรลลี่ครับกับ EA Sport WRC นะฮะ จะได้ดูว่าถ้ามาในสไตล์แบบลุยทางธุรกันดารอย่างนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับรถที่ใช้นะครับจะใช้ Lancer Evo นะฮะตะลุยเคนยานะครับผม
เดี๋ยวเจ้าของโหดเลยนะฮะจะล่วงหรือจะรอดเดี๋ยวไปดูกันครับผม Starts 50, 4 left. Good luck. 5, 4, 3, 2, 1, go. 50, 4 left sharp. Into 3 right and 3 left. 30, 5 right, 70. 5 left. Into 4 right and 6 left. 100. 6 left, 80. Slight left short, 180. เรียกว่าต้องตอบสนองกันไวนิดนึงนะครับถ้าจะมาสายและรีบแบบนี้นะครับผม 5 right, tightens, 30. 4 left, ฟีดแบ็กที่ได้มานี่เรียกว่าทุกกรวดทุก หินทุกเนินนี่สัมผัสได้หมดนะครับผมเดี๋ยวดันเป็นฝนตกซะด้วยยิงมองยากดีทีนี้ Turn hairpin left. 40, 3 left, half long, 170. Right left, slowing. โอ้โห And 2 right. ยังกูกลับมาได้นะครับยังกูกลับมาได้ 4 right, half long, 190, slowing. จริงๆเนี่ยถ้า Tightens. เล่นเกมนัลลี่แบบนี้ด้วยพวงมาลัยนะครับ น่าจะต้องมีเบรกมือมาเพิ่มหน่อยนะครับผมจะสะดวกมากยิ่งขึ้นในการเข้าโค้งหักศอกอะไรอย่างนี้นะครับผมของโมซ่าเองก็มีนะ ประมาณสักเกือบ 4,000 บาทถ้าผมจำไม่ผิดมันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับในการเข้าโค้งแบบนี้ 5 right, big jump, 70. Turn, square right over crest. And 4 right. And 2 left short, into 3 right short, 50. 6 right, long, 80. Unseen, 1 right, tightens. 120. Crest, 100, double caution. Turn square left. 100, 4 left, 80. Turn square left, 100 to stop. Okay, that's a 7-minute, 15. โอเค ก็ถือว่ารถไม่เจ๊งเป็นอันใช้ได้นะฮะสำหรับเกมนี้ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสรุปกันท้ายคลิปนะครับณตอนนี้ปี 2024 กับงบประมาณ 15,000 เนี่ยถ้าคุณจะเล่นRacing Sim ใน PC เป็นหลักนะแล้วอยากได้ที่เป็นของใหม่แกะกล่องที่ไม่ใช่ของมือสองนะครับผมคิดว่าบันเดิลโมซ่า R3 เนี่ยน่าสนใจและคุ้มค่าที่สุดณเวลานี้ละงานประกอบแน่นหนาดูดีระบบซอฟต์แวร์ก็เสถียรนะครับเทคโนโลยีดีกว่าของ Logitech กับ Taskmaster 3 รุ่นที่ผมพูดถึงไปตอนต้นคลิปแบบคนละเรื่องแน่นอนนะครับทำงานเงียบสมูทอ่านค่าเก็บรายละเอียดจากเกมได้ดีมากนะครับถ้าอยากจะอัปเกรดนิดๆหน่อยๆให้ครบเครื่องขึ้นเนี่ยก็มีตัวเลือกพอสมควรนะครับตั้งแต่เป็นคัสมอดพวงมาลัย ES ตัวนี้นะครับแล้วก็มอดเบรกแพงกว่านี้ก็จะมีเบรกมือมีเกียร์ให้ซื้อนะครับมาเชื่อมต่อกับตัวนี้เพิ่มได้ชุดบันเดิลมอซ่า R3 ตัวนี้นะครับผมก็ซื้อกับทางร้าน Simple Sim Racing นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายมอซ่า Racing ในประเทศไทยเป็นทางการนะถ้า
ดูคลิปนี้แล้วสนใจเนี่ยก็ลองไปดูในเพจใน Facebook หรือไปดูหน้าร้านใน Shopee กันดูนะครับจริงๆมีหลายแบรนด์นะไม่ได้ขายแค่โมซ่าอย่างเดียวนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปแรกของ Channel นี้นะครับผมหากตกหล่นรายละเอียดอะไรไปหรือพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องหลายๆครั้งเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าใครอยากจะให้ผมลองโมซ่า R3 กับเกมอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองบอกในคอมเมนต์ข้างล่างกันได้นะครับผมเดี๋ยวอนาคตจะทำคลิปสั้นๆแยกออกมาให้นะครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ